เบื่อไหมครับที่จะต้องมานั่งอธิบายบริบทธุรกิจเดิมๆให้ Google Gemini ฟังทุกครั้งที่สั่งงานช่วยเขียนแคปชั่นสำหรับธุรกิจฉันให้หน่อยสิกลุ่มเป้าหมายคือคนนี้นะเอาสไตล์แบบนั้นแบบนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยคุณมีทางลัดที่ง่ายกว่านั้นครับนั่นก็คือการใช้เจมใน Google Gemini นั่นเองครับมันเหมือนกับการเปลี่ยน Gemini ให้กลายเป็นพนักงานในบริษัทของคุณจริงๆที่เทรนมาแล้วเป็นอย่างดีไม่ต้องสอนงานใหม่สั่งคำสั่งเดียวจบงานได้ทันทีในคลิปนี้ Ready Planet Shift จะพาไปดูวิธีเซตอัพให้ Gemini เนี่ยพร้อมใช้งานทันทีโดยไม่ต้องเสียเวลาบีฟข้อมูลสำคัญใหม่ชีวิตจะง่ายขึ้นแค่ไหนไปดูกันเลยครับคอร์ส Gen AI for Business จาก Ready Planet คอร์สเดียวที่สอนให้คุณใช้ ChatGPT Google Gemini และเครื่องมือ AI อื่นๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริงสมัครเลยที่ readyplanet.com หรือโทร 02-016-6789นิยามสั้นๆของเจมคือการปั้น AI เฉพาะทางไว้ใช้งานส่วนตัวครับไม่ว่าจะเป็นนักกลยุทธ์ SEO ที่รู้จักธุรกิจของคุณเป็นอย่างดีผู้ช่วยส่วนตัวที่สามารถร่างอีเมลธุรกิจได้ไปตามบรีฟที่ต้องการหรือที่ปรึกษาเฉพาะด้านที่คุณสามารถป้อนความรู้ลงไปเองได้เปลี่ยนจาก AI ทั่วไปให้กลายเป็นกองทัพผู้ช่วยส่วนตัวที่คุณสามารถกำหนดนิสัยและความเชี่ยวชาญให้เขาได้เองทั้งหมดทีนี้ไม่ว่าจะงานไหนเนี่ยเจมก็สามารถเอาอยู่ครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนทำงานนั่นก็คือเราสามารถแนบไฟล์ข้อมูลที่เกี่ยวกับธุรกิจของเราเนี่ยเข้าไปได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้เจมเนี่ยสามารถเข้าใจธุรกิจของเราเนี่ยได้อย่างครอบคลุมนั่นเองครับเช่นธุรกิจของเราเนี่ยชื่ออะไรทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรสินค้าและบริการมีอะไรบ้างหรือเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยซึ่งเวลาที่เราใช้เจมเนี่ยทาง AI ก็จะใช้ข้อมูลที่เราแนบไว้ให้มาอ้างอิงแล้วก็ผลิตเป็นคำตอบที่ตรงกับธุรกิจของเราโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องอธิบายบริบทยาวๆซ้ำๆในพร้อมนั้นอีกต่อไปนั่นเองครับทีนี้ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีเซตอัพเจมใน Gemini กันนะครับสำหรับการสร้างเจมนะครับเมื่อเราเข้ามาที่ Gemini แล้วเนี่ยให้เราไปที่เมนูไซด์บาร์นะครับเราจะเจอกับเมนูที่ชื่อว่าเจมนะครับเราสามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอเป็นอย่างแรกนะครับนั่นก็คือตัวเจมที่ทาง Google เขาสร้างเอาไว้ให้ล่วงหน้าแล้วนะครับโดยเจมต่างๆพวกนี้ก็จะสร้างเอาไว้ในบริบทที่มันอาจจะตรงกับหลายๆคนนะครับเช่นผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารคู่หูช่วยเขียนโค้ดหรือเครื่องมือวิเคราะห์ความคิดเห็นอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเราลองดูตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเจมที่ทาง Google เขาสร้างไว้ให้เนี่ยมันตรงกับการใช้งานของเราที่เราจำเป็นจะต้องใช้บ่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็ใช้งานตัวเจมสำเร็จรูปอันนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูวิธีในการสร้างเจมของตัวเองอันใหม่นะครับโดยเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยเราจะเจอกับปุ่มที่เขียนว่าเจมใหม่นะครับให้เราคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเซตอัพหรือว่าเตรียมข้อมูลเข้าไปเนี่ยนั่นก็คืออย่างแรกเลยนะครับก็คือเป็นชื่อของเจมนะครับให้เรากำหนดชื่อเอาไว้นะครับว่าตัวเจมตัวเนี้ยจะเป็นเจมเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็อธิบายไปง่ายๆตัวอย่างเช่นผมจะทำเป็นเจมที่เอาไว้ใช้ในการช่วยเขียนบทความนะครับก็จะตั้งชื่อว่า Content Specialist นะครับของธุรกิจ Ready Solar วงเล็บไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะสร้างเป็นชื่อไหนเนี่ยก็สามารถระบุชื่อของตัวเองได้เลยนะครับทีนี้คำอธิบายเนี่ยก็จะใช้อธิบายตัวเจมอันนี้แหละครับว่าเจมอันนี้หน้าที่ของมันเนี่ยมีเอาไว้ทำอะไรนะครับเพื่อที่ตอนอนาคตเนี่ยที่เรากลับมาดูเนี่ยเราจะได้จำได้นะครับว่าเจมตัวเนี้ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับรวมถึงเวลาที่เราแชร์เจมอันนี้ให้คนอื่นใช้งานด้วยเช่นเพื่อนในที่ทำงานของเราหรือคนที่เราสนิทนะครับคำอธิบายตรงนี้ก็จะทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยเขาเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าเจมอันเนี้ยมันมีหน้าที่อะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายไปประมาณว่าผู้ช่วยในการเขียนบทความเชิง SEO ของธุรกิจ Ready Solar โอเคครับเผื่อผมมีน้องๆในทีมที่จำเป็นจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องบทความของธุรกิจ Ready Solar นะครับเขาจะสามารถเข้ามาใช้งานแล้วก็เข้าใจได้ทีนี้ตรงคำสั่งเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องสั่งนะครับนั่นก็คือคำสั่งเนี่ยมันเอาไว้ใช้อธิบายครับว่าเจมที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีความเชี่ยวชาญในด้านไหนเขาจะทำงานอะไรให้เราหรือเราไม่ต้องการให้เขาทำอะไรบางอย่างให้เราหรือเปล่าสไตล์ของคำตอบเราอยากได้เป็นแบบไหนให้ไปหาข้อมูลยังไงหรืออะไรที่เราต้องการต่างๆพวกนี้เราสามารถใส่ลงไปในคำสั่งได้เลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือตัวพร้อมที่โดยปกติแล้วเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราก็มักจะพิมพ์พร้อมเหล่านี้ลงใน Gemini เนี่ยบ่อยๆหรือว่าอาจจะพิมพ์ซ้ำๆก็ได้นะครับเราเพียงแค่เปลี่ยนจากคำสั่งที่เราใช้ตรงปกติเนี่ยมาใส่ตรงตัวเจมตรงนี้นะครับก็อาจจะเขียนไปคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนคอนเทนต์สำหรับธุรกิจติดตั้งโซลาร์เซลล์สิ่งที่ฉันอยากให้คุณทำคือช่วยคิดและผลิตคอนเทนต์ต่างๆที่ผู้ใช้งานร้องขอโดยก่อนที่จะผลิตคำตอบให้หรือเสนอไอเดียให้ต้องเข้าไปอ่านรายละเอียดข้อมูลที่แนบเอาไว้ให้ในความรู้ทั่
วยเพื่อที่จะได้ทำคอนเทนต์ออกมาตรงกับธุรกิจ Ready Solar โอเคครับผมอธิบายไปลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งคำว่าแนบข้อมูลเข้าไปในตรงความรู้เนี่ยเพื่อที่จะได้ผลิตคอนเทนต์ออกมาตรงกับธุรกิจ Ready Solar นะครับมันหมายถึงตรงข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงนะครับแต่ว่าเอาตรงคำสั่งตรงนี้ก่อนครับว่าเราสามารถเขียนไปคร่าวๆลักษณะประมาณนี้ได้นะครับว่าเราต้องการให้เขาทำอะไรหรือไม่ต้องการทำอะไรเชี่ยวชาญในด้านไหนอะไรประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตรงข้างล่างนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะคล้ายๆดินสอแล้วก็มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับนั่นก็คือเราสามารถให้ Gemini เนี่ยช่วยเขียนคำสั่งใหม่ให้ได้โดยที่อ้างอิงจากข้อมูลเบื้องต้นที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดตรงนี้ให้ดูนะครับว่า Gemini เนี่ยเขาจะสามารถช่วยเขียนคำสั่งใหม่ขึ้นมายังไงได้บ้างนะครับโอเคครับตอนนี้คำสั่งเนี่ยได้ออกมาใหม่แล้วนะครับลองสังเกตเมื่อสักครู่นี้นะครับคำสั่งเนี่ยมันอาจจะมีแค่ประมาณพารากราฟนึงใช่ไหมครับแต่พอผมกดที่ไอคอนตรงนี้นะครับหรือคำสั่งตรงนี้ให้ Gemini เนี่ยช่วยเขียนคำสั่งให้ใหม่เนี่ยสิ่งที่ได้เนี่ยมันก็เป็นคำสั่งที่มีความละเอียดขึ้นนะครับแล้วก็มีความยาวที่ยาวขึ้นเขียนเป็นขั้นเป็นตอนได้มากขึ้นนะครับเขาจะมีการกำหนดเอาไว้ครับว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีหัวข้อที่เขียนว่าเป้าหมายและจุดประสงค์เนี่ยก็จะเป็นการแตกประเด็นนะครับว่าเป้าหมายของเจมตัวนี้จะใช้ทำอะไรได้บ้างพฤติกรรมและกฎระเบียบมีอะไรบ้างนะครับก่อนที่จะเริ่มเขียนเนี่ยให้ยืนยันด้วยว่าได้อ่านข้อมูลจากคลังความรู้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับถามคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายหรืออะไรบางอย่างเพิ่มด้วยนะครับอันนี้เจมเขาก็จะเหมือนกับคิดวิเคราะห์ให้แล้วนะครับว่ามันควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับการสร้างเนื้อหาโอเคเขาก็จะมีการกำหนดไว้ให้ด้วยนะครับว่าควรจะต้องสร้างยังไงการปรับแต่งเนื้อหาโอเคใส่ call to action ให้ชัดเจนทุกท้ายของคอนเทนต์นะครับแล้วก็ใช้อีโมจิที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์และสิ่งแวดล้อมเพื่อความสวยงามด้วยโอเคแล้วก็มีการกำหนดน้ำเสียงโดยรวมมาให้นะครับซึ่งหน้าที่ของเราเวลาที่เราอ่านคำสั่งตรงนี้ที่ Gemini เขามีการขยายข้อความมาให้เราเนี่ยเราก็มาดูนะครับว่ามันตรงกับธุรกิจเราไหมมันตรงกับโทนน้ำเสียงสำหรับธุรกิจเราหรือเปล่าหรือมีอะไรที่อาจจะยังไม่ตรงเนี่ยเราก็สามารถเขียนปรับเข้าไปเพิ่มได้นะครับหรือถ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยครับทีนี้ต่อไปครับมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือเริ่มต้นนะครับคำว่าเครื่องมือเริ่มต้นมันหมายถึงว่าเวลาที่เราเปิดตัวเจมนี้ขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะให้มัน default หรือว่ามีการแสดงเครื่องมือเริ่มต้นเนี่ยเป็นอะไรนะครับเช่นการสร้างรูปภาพหรือการใช้ Canvas การใช้ Deep Research การสร้างวิดีโอสร้างเพลงอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยช่วยประหยัดเวลาในการคลิกไปได้ประมาณสัก2คลิกนะครับก็คือพอเปิดเข้ามาปั๊บเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปคลิกเมนูเครื่องมือลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับแล้วมาเลือกการสร้างรูปภาพหรือการใช้ Canvas หรือการใช้ Deep Research เนี่ยแล้วค่อยไปพิมพ์พร้อมอะไรประมาณนี้นะครับจะประหยัดได้ประมาณ2คลิกแต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกเครื่องมือเริ่มต้นนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะครับเราสามารถไปเลือกเครื่องมือเนี่ยทีหลังได้นะครับทีนี้สิ่งสำคัญต่อมาเนี่ยนั่นก็คือว่าตรงความรู้เนี่ยแหละครับมันคือสิ่งที่จะทำให้ตัวเจมอันเนี้ยเขามีการเข้าใจธุรกิจของเราหรือเข้าใจในงานเฉพาะด้านของเราเนี่ยได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะครับเช่นธุรกิจ Ready Solar เนี่ยมันก็อาจจะต้องมีข้อมูลประเภทว่าธุรกิจอันนี้คืออะไรทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรมีวิสัยทัศน์ยังไงมีรายละเอียดเกี่ยวกับธุรกิจเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรพวกนี้หรือว่าข้อมูลที่มันจำเป็นยังไงบ้างนะครับเราสามารถทำเป็นไฟล์ PDF เนี่ยแนบเข้าไปได้นะครับหรือถ้าเราใช้ Google Workspace อยู่แล้วเราใช้ Google Doc อยู่แล้วเราก็สามารถแนบไฟล์เหล่านั้นเนี่ยเข้าไปได้เลยนะครับหรือจะเป็นพวกข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าบริการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง FAQ ที่ลูกค้ามักจะถามกันบ่อยๆนะครับหรือข้อมูลสำคัญอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะแนบเข้าไปตรงนี้ได้นะครับเวลาที่เราใช้งานก่อนที่เจมจะตอบคำถามให้เราเนี่ยเขาจะมาอ่านข้อมูลที่เราแนบไว้ให้ก่อนนะครับแล้วค่อยนำไปผลิตคำตอบออกมาให้เรานะครับซึ่งการจะแนบไฟล์เนี่ยเราสามารถกดที่ปุ่มบวกตรงนี้ได้นะครับมันจะมีให้เลือกว่าเราจะอัปโหลดไฟล์จากเครื่องเราไหมนะครับหรือเราจะเพิ่มไฟล์จากไดรฟ์เราเลยก็ได้หรือถ้าใครใช้โน้ตบุ๊ก LM อยู่แล้วเคยมีรวมแหล่งข้อมูลเอาไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเอาโน้ตบุ๊ก LM เนี่ย import เข้ามาตรงที่ความรู้ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองแนบไฟล์แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทีละไฟล์นะครับโอเคครับตอนนี้ไฟล์ PDF ที่ผมแนบเข้าไปตรงความรู้เนี่ยมีการอัปโหลดเข้าไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมด6ไฟล์นะครับสิ่งที่ผมแนบเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูทีละอันนะครับยกตัวอย่างเช่นไฟล์แรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Company Overview ของ Ready Solar นะครับข้อมูลสำคัญที่ผมต้องการจะบอกเจมว่าธุรกิจ Ready Solar เนี่ยมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นชื่อบริษัทสโลแกนประเภทธุรกิจกลุ่มลูกค้าเป็นใครนะครับเป้าหมายของธุรกิจมีอะไรบ้างบริการเสริมมีอะไรทีมงานและมาตรฐานเป็นยังไงบ้างการรับประกันและความปลอดภัยคืออะไรบ้างนะครับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนที่บริษัทของเราใส่ใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับความร่วมมือทางธุรกิจจุดแข็งของ Ready Solar ช่องทางในการติดต่อแล้วก็วิชั่นอะไรของเรานะครับรวมเป็นไฟล์ลักษณะประมาณนี้แล้วก็แนบเข้าไปเลยได้นะครับหรือพวกคำถามที่พบบ่อยที่ลูกค้ามักจะถามนะครับในไฟล์นี้เนี่ยผมก็จะแยกเป็นอีกไฟล์นึงแล้วก็รวมคำถามที่พบบ่อยเนี่ยใส่เอาไว้ในไฟล์ PDF อีก
1อันนะครับแล้วก็ทีนี้อื่นๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเช่นตัวอย่างโครงการที่ติดตั้งนะครับพวก case study อะไรเราอยากจะเอามาใช้อ้างอิงว่าเราเคยไปติดตั้งที่ไหนหรือเราเคยทำงานแบบไหนบทความเราเคยเขียนยังไงหรืองานเก่าๆที่เราเคยเขียนเนี่ยมันเป็นแบบไหนอยากให้ตัว Gemini เนี่ยเขามีการอ้างอิงนะครับก็สามารถแนบเข้าไปได้นะครับแล้วก็ทีนี้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้นะครับก็แนบเข้าไปได้นะครับขั้นตอนในการติดตั้งสมมติว่าจำเป็นจะต้องมีบทความที่มันจำเป็นจะต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งนะครับจะมีอะไรบ้างก็ผมมีการระบุเอาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็อาจจะเป็นพวก Product Catalog อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเอกสารที่เราแนบไว้เนี่ยหลักๆแล้วนะครับเราควรจะต้องนึกถึงว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เจมตัวเนี้ยเราอยากให้เจมเนี่ยมันอ้างอิงข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็แนบข้อมูลที่สำคัญเข้าไปนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราจะแนบได้ประมาณสัก10ปลายนะครับก็สามารถแนบเข้าไปได้นะครับโอเคครับทีนี้พอเราแนบเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็ง่ายมากเลยครับเพียงแค่กดบันทึกเนี่ยเจมตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าพอเราสร้างเจมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้ยังไงนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยพอเรากดบันทึกใช่ไหมครับเราสามารถมาที่หน้าตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าในอนาคตถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เจมตัวนี้ในการทำงานนะครับให้เราเปิดเมนูด้านข้างนะครับแล้วลองสังเกตตรงเมนูตรงนี้เนี่ยมันจะมีเจมที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับก็สามารถคลิกแล้วก็เข้ามาใช้งานได้เลยครับในอดีตนะครับเราอาจจะต้องใช้พร้อมลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการเขียนคอนเทนต์เชิง SEO และต้องเฟรนลี่กับ AI Chatbot เพื่อที่จะได้เป็นคำตอบใน AI Search ด้วยนะอะไรประมาณนี้นะครับสิ่งที่ฉันอยากให้คุณทำคือช่วยคิดไอเดียบทความของธุรกิจ Ready Solar ซึ่งเป็นธุรกิจติดตั้งโซลาร์เซลล์กลุ่มเป้าหมายคือบ้านพักและธุรกิจเช่นพวกโรงงานอุตสาหกรรมเป็นต้นประมาณนี้นะครับพร้อมเนี่ยจริงๆมันสามารถยาวได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมเขียนให้ดูว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้ Gemini ในการเขียนบทความทุกวันเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็จะต้องป้อนพร้อมยาวๆลักษณะประมาณนี้ลงไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัว Gemini เนี่ยเขาเข้าใจได้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยคืออะไรกลุ่มเป้าหมายเรามีอะไรบ้างเราอยากได้บทความสไตล์ไหนแล้วไอเดียต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องมุ่งเน้นไปในทางไหนนะครับซึ่งพอเราสร้างเจมเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์พร้อมยาวๆแบบนี้แล้วนะครับเราสามารถพิมพ์ไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับว่าขอไอเดียในการเขียนบทความหน่อยอาจจะบอกว่าเป็นเชิง SEO ไปด้วยก็ได้นะครับโอเคแล้วก็เลือกโมเดลนะครับให้เป็นการคิดเพื่อที่จะทำให้ตัว Gemini เนี่ยเขามีการคิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็กดส่งเข้าไปได้เลยครับพร้อมเนี่ยมันเหลือสั้นๆเพียงแค่เท่านี้เองนะครับจากเดิมเมื่อสักครู่นี้ประมาณสัก 4-5 บรรทัดหรืออาจจะยาวกว่านั้นนะครับผมสามารถเปลี่ยนวิธีในการใช้งานตัว Gemini เนี่ยให้พร้อมมันสั้นลงได้ด้วยแบบนี้แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับพร้อมสั้นลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคำตอบมันจะกว้างขึ้นนะครับแต่พร้อมที่สั้นลงเนี่ยมันหมายถึงว่าตัวเจมตัวเนี้ยเขาเข้าใจแล้วนะครับว่า Ready Solar เนี่ยคืออะไรเพราะผมมีการแนบไฟล์เอาไว้ในตรงความรู้เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเขารู้แล้วว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเป็นใครไอเดียบทความที่เขาผลิตมาให้เนี่ยก็จะเป็นไอเดีย1 2 3อะไรประมาณนี้ถ้าเราอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็พิมพ์พร้อมลงไปนะครับโดยที่พร้อมเนี่ยเราจะประหยัดเวลาในการพิมพ์ได้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็ทีนี้ผมอยากย้อนกลับมาที่ตรงนี้นิดนึงครับเวลาที่เราสังเกตว่า Gemini มันรู้ได้ไงว่าธุรกิจของเราคืออะไรในเจมตัวนี้นะครับเขาจะมีเครื่องหมายที่เป็นลักษณะคล้ายๆตรงนี้ครับว่าไอข้อมูลตรงเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาไม่ได้มั่วขึ้นมานะเขาไปเอามาจากคลังความรู้ที่ผมได้มีการแนบเอาไว้ให้แล้วชื่อไฟล์นี้ในหน้าที่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถลงมาตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับว่าไอสิ่งที่เขาเสนอขึ้นมาเนี่ยมันถูกต้องไหมหรือมันตรงกับข้อมูลที่เราแนบเข้าไปหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ไอเดียจากตัวอย่างตรงนี้ประมาณนี้แล้วใช่ไหมครับก็ผมสามารถพิมพ์ไปอย่างนี้เลยได้ครับว่าชอบไอเดียที่1เริ่มเลยลองสังเกตพร้อมนะครับพร้อมมันจะสั้นขึ้นมากๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องบอกเนี่ยมันถูกแนบเอาไว้ในตรงความรู้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงครับช่วยให้ชีวิตในการทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นไหมนะครับจริงๆอาจจะต้องบอกประมาณนี้นะครับว่าสิ่งที่ทำอยู่ณตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วไปหรือเราอาจจะรู้สึกว่าก็มันก็แค่พิมพ์สั้นลงใช่ไหมครับแต่ว่าให้เราลองนึกภาพนะครับว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ Gemini ทุกวันแล้วต้องพิมพ์พร้อมยาวๆทุกวันนะครับผ่านไป1วันโอเคเราอาจจะทนได้แต่พอเริ่มผ่านไป1สัปดาห์1เดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมการใช้ Gemini เนี่ยมันต้องเหนื่อยพิมพ์เยอะทุกวันด้วยข้อมูลเดิมๆทุกครั้งนะครับการใช้เจมเนี่ยมันจะช่วยลดเพนพอยต์ตรงนี้ไปได้เยอะนะครับสำหรับคนทำงานที่จำเป็นจะต้องให้ Gemini เนี่ยช่วยผลิตคำตอบออกมาให้แล้วมีความถูกต้องหรือต้องใช้ข้อมูลของบริษัทเนี่ยมาเป็นส่วนผสมในการผลิตคำตอบนะครับการใช้เจมเนี่ยก็จะช่วยให้ชีวิตการทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นลักษณะประมาณนี้เลยครับทีนี้หลังจากที่เราสร้างเจมและมีการใช้งานไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้น
เนี่ยว่าตัวเจมเนี่ยเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราสามารถแชร์ให้คนอื่นเนี่ยใช้งานได้ด้วยนะครับวิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับโดยการไปที่เมนูด้านข้างหรือว่าเมนูไซด์บาร์นะครับแล้วก็ให้เอาเมาส์ไปวางจนเห็นจุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับแล้วก็เลือกที่คำว่าแชร์นะครับหลังจากที่เรากดคำว่าแชร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปรากฏขึ้นมานะครับว่าเราต้องการที่จะแชร์ตัวเจมอันเนี้ยไปให้ใครใช้งานได้บ้างนะครับก็สามารถกรอกอีเมลเพื่อนร่วมงานเราเข้าไปได้นะครับหรือคนที่เราต้องการจะแชร์ให้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปปรับตรงการเข้าถึงทั่วไปตรงนี้นะครับว่าจะให้ทุกคนที่อยู่ในองค์กรเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ด้วยไหมนะครับหรือทุกคนที่มีลิงก์ก็สามารถใช้งานได้นะครับหลังจากที่เราตั้งค่าตรงนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมคัดลอกลิงก์อันนี้แล้วก็ส่งไปให้คนที่เราต้องการที่จะใช้งานด้วยให้เขาคลิกแล้วก็มาใช้งานตัวเจมตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีในการแชร์นะครับทีนี้ต่อไปนะครับถ้าสมมุติว่าในอนาคตเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแก้ไขตัวเจมอันนี้เพราะอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับก็ให้ไปที่จุด3จุดตรงชื่อเจมตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เข้าไปตรงที่แก้ไขตรงนี้ก็จะสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขข้อมูลตัวเจมต่างๆตรงนี้ได้นะครับเช่นไฟล์ความรู้ที่เราเคยแนบไปแล้วเนี่ยมันอาจจะเก่าไปหรือมีอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ยเราก็ไปลบไฟล์เดิมแล้วก็แนบไฟล์ใหม่เข้าไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีในการอัปเดตเจมเนี่ยให้มันมีข้อมูลตามที่เราต้องการจะเพิ่มเข้าไปได้ในอนาคตนะครับโอเคครับทีนี้ต่อไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีการสร้างเจมเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้วเรากลัวว่าไอ้เจมที่เราต้องการที่จะใช้งานเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่ตรงเมนูด้านข้างนี้แล้วมันอาจจะเข้าไปอยู่ข้างในเมนูเจมข้างในตรงนี้นะครับวิธีทำง่ายๆนะครับที่จะทำให้เจมตัวเนี้ยมันปรากฏอยู่ตรงที่เมนูด้านข้างเสมอนะครับก็ให้เราเอาเมาส์ไปวางตรงเจมที่เราต้องการนะครับมันจะมีเมนูจุด3จุดเช่นเคยนะครับแล้วก็ให้เราเลือกคำว่าปักหมุดนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเจมอันที่เราชอบใช้งานบ่อยๆเนี่ยหรือเราต้องการให้มันปรากฏอยู่ตรงเมนูด้านข้างเสมอเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้ตลอดเวลาตามที่เราปักหมุดเอาไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีสัก3อันที่เราปักหมุดไว้แต่ว่าอันอื่นๆเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้งานบ่อยทุกครั้งนะครับก็ค่อยคลิกเข้าไปตรงที่เมนูเจมแล้วก็เข้าไปเลือกใช้งานข้างในนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคทั้งหมดของการใช้งานตัวเจมแล้วก็วิธีการตั้งค่าการแชร์การแก้ไขแล้วรวมถึงการปักหมุดเอาไว้ที่เมนูด้านข้างนะครับลองไปทำกันดูนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการสร้างเจมนะครับโลกของ AI ตอนนี้เนี่ยถือว่าไปไวมากๆนะครับการทำงานของเราเนี่ยก็ควรจะต้องไวด้วยเช่นเดียวกันเจมเนี่ยคือตัวช่วยที่จะช่วยทุ่นแรงในการสั่งงานเดิมๆทุกวันเนี่ยทำให้เราไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์พร้อมยาวๆอีกต่อไปนะครับประหยัดเวลาทำงานไปได้เยอะมากๆเลยนะครับใครลองทำแล้วมีเจมเจ๋งๆชื่ออะไรกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกผมกันที่ด้านล่างได้นะครับนอกจากการสร้างเจมแล้วเนี่ยผมยังมีวิดีโอที่เคยทำไว้เกี่ยวกับการใช้ Gemini ด้วยเทคนิคต่างๆอีกเพียบเลยนะครับสามารถลองคลิกเข้าไปดูที่วิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับไปดูเลยครับ